สวัสดีครับพี่น้องครับพอกันกับเขาหลับผ้าแซ่บชาแนลอีกแล้วนะครับผมมื้อนี้มากินก๋วยเตี๋ยวครับเส้นเล็กเนื้อสดเนื้อเปื่อยพริกกี้มาพี่น้องมา